แต่ดีอย่ากินยางลูกมันไม่ใช่ของกินเป็นอาทิตย์แล้วเท็ดดี้ไม่กัดเลยแต่มันกัดวงนี้กัดขาดปุ๊บแล้วก็ม้วนเป็นเลข6ไม่6ก็9